ในพระไตรปิฎกเล่มที่9สุตตันตปิฎกทีฆนิกายศีลขันธวรรคหน้าที่72เป็นพระสูตรหรือคำสอนของพระศาสดาที่ตรัสสอนพระเจ้าแผ่นดินมคธพระนามว่าอาชาตศัตรูในเรื่องของญาณ8คือความรู้ที่ทำให้รู้จักการหลุดพ้นการดับทุกข์และในพระสูตรนี้เป็นการยืนยันด้วยพระองค์เองว่านรกสวรรค์มีอยู่จริงว่าการเวียนว่ายตายเกิดมีอยู่จริงและอิทธิปาฏิหาริย์นั้นมีอยู่จริงและเป็นเรื่องที่ควรใส่ใจไม่ใช่เรื่องลึกลับหรืองมงายเพราะพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายท่านได้พิสูจน์มาแล้วและเขียนหลักฐานบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกความรู้ที่ทำให้รู้จักการหลุดพ้นและการดับทุกข์ 1. วิปัสสนาญาณพระพุทธองค์ตรัสว่าภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มจิตไปเพื่อญาณทัศนะเธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่ากายของเรานี้แลมีรูปประกอบด้วยมหาภูตสี่เกิดแต่มารดาบิดาเติบโตขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสดไม่เที่ยงต้องอบต้องนวดเฟ้นมีอันทำลายและกระจัดกระจายเป็นธรรมดาและวิญญาณของเรานี้ก็อาศัยอยู่ในกายนี้เนื่องอยู่ในกายนี้จากคำสอนของพระศาสดาทำให้เกิดความรู้ว่าญาณที่เกิดจากวิปัสสนาได้แก่เห็นการเกิดดับ 2. มโนมยิทธิญาณภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อนิรมิตรูปอันเกิดแต่ใจคือนิรมิตกายอื่นจากกายนี้มีรูปเกิดแต่ใจมีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วนมีอินทรีย์ไม่บกพร่องดูก่อนมหาบพิตรเปรียบเหมือนบุรุษจะพึงชักไส้ออกจากหญ้าปล้องเขาจะพึงคิดเห็นอย่างนี้ว่านี่หญ้าปล้องนี่ไส้หญ้าปล้องอย่างหนึ่งไส้อย่างหนึ่งก็แต่ไส้ชักออกจากหญ้าปล้องนั่นเองอีกในหนึ่งเปรียบเหมือนบุรุษจะพึงชักงูออกจากคราบเขาจะพึงคิดอย่างนี้ว่านี่งูนี่คราบงูอย่างหนึ่งคราบอย่างหนึ่งก็แต่งูชักออกจากคราบนั่นเองฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแลจากคำสอนของพระศาสดาทำให้เรารู้ว่าญาณที่เกิดจากมโนมยิทธิญาณทำให้เกิดอฤทธิ์ทางใจ 3. อิทธิวิทยานภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่ออิทธิวิธีเธอบรรลุอิทธิวิธีหลายประการคือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ทำให้ปรากฏก็ได้ทำให้หายก็ได้ทะลุฝากำแพงภูเขาไปได้ไม่ติดขัดเหมือนไปในที่ว่างก็ได้ผุดขึ้นดำลงแม้ในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพมากด้วยฝ่ามือก็ได้ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ดูก่อนมหาบพิตรเปรียบเหมือนช่างหม้อหรือลูกมือของช่างหม้อผู้ฉลาดเมื่อนวดดินดีแล้วต้องการภาชนะชนิดใดๆพึงทำภาชนะชนิดนั้นๆให้สำเร็จได้อีกในหนึ่งเปรียบเหมือนช่างทองหรือลูกมือของช่างทองผู้ฉลาดเมื่อหลอมทองดีแล้วต้องการทองรูปพรรณชนิดใดๆพึงทำทองรูปพรรณชนิดนั้นๆให้สำเร็จได้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแลคำสอนของพระศาสดาทำให้เรารู้ว่าญาณที่เกิดจากอิทธิวิทยานทำให้บุคคลมีฤทธิ์ต่างๆได้มากมาย 4. ทิ
ทิพยโสตญาณภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อทิพยโสตธาตุเธอย่อมได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้ด้วยทิพยโสตธาตุอันบริสุทธิ์ล่วงโสตของมนุษย์ดูก่อนมหาบพิตรเปรียบเหมือนบุรุษเดินทางไกลเขาจะพึงได้ยินเสียงกลองบ้างเสียงตะโพนบ้างเสียงสังบ้างเสียงบันเดาะบ้างเสียงเปิงมางบ้างเขาจะพึงเข้าใจว่าเสียงกลองดังนี้บ้างเสียงตะโพนดังนี้บ้างเสียงสังดังนี้บ้างเสียงบันเดาะดังนี้บ้างเสียงเปิงมางดังนี้บ้างฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแลจากคำสอนของพระศาสดาทำให้เกิดความรู้ว่าญาณที่เกิดจากทิพยโสตญาณทำให้ได้หูทิพย์สามารถได้ยินเสียงมนุษย์ในที่ห่างไกลและเสียงเทวดาได้ 5. เจโตปริยญาณภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อเจโตปริยญาณเธอย่อมกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นด้วยใจคือจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะหรือจิตปราศจากราคะก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะจิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะหรือจิตปราศจากโทสะก็รู้ว่าจิตปราศจากโทสะจิตมีโมหะก็รู้ว่าจิตมีโมหะหรือจิตปราศจากโมหะก็รู้ว่าจิตปราศจากโมหะจิตหดหู่ก็รู้ว่าจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตเป็นมหันคตก็รู้ว่าจิตเป็นมหันคตหรือจิตไม่เป็นมหันคตจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าจิตเป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตเป็นสมาธิจิตหลุดพ้นก็รู้ว่าจิตหลุดพ้นดูก่อนมหาบพิตรเปรียบเหมือนหญิงสาวชายหนุ่มที่ชอบการแต่งตัวเมื่อส่องดูเงาหน้าของตนในกระจกอันบริสุทธิ์สะอาดหรือในภาชนะน้ำอันใสหน้ามีไฝก็จะพึงรู้ว่าหน้ามีไฝหน้าไม่มีไฝก็จะพึงรู้ว่าหน้าไม่มีไฝฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแลคำสอนของพระศาสดาทำให้รู้ว่าญาณที่เกิดจากเจโตปริยญาณสามารถทำให้รู้ใจรู้ความคิดของคนอื่น 6. ปุพเพนิวาสานุสติญาณภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณเธอย่อมระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากคือระลึกได้ชาติหนึ่งบ้าง2 ชาติบ้าง3 ชาติบ้าง4 ชาติบ้าง5 ชาติบ้าง10 ชาติบ้าง20 ชาติบ้าง100 ชาติบ้าง1,000 ชาติบ้าง100,000 ชาติบ้างตลอดสังวัตกัปเป็นอันมากบ้างว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้ไปเกิดในภพโน้นแม่ในภพนั้นเราก็ได้มีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้ไปเกิดในภพนี้เธอย่อมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศด้วยประการฉะนี้ดูก่อนมหาบพิตรเปรียบเหมือนบุรุษจะพึงจากบ้านตนไปบ้านอื่นแล้วจากบ้านนั้นไปยังบ้านอื่นอีกจากบ้านนั้นกลับมาสู่บ้านของตนตามเดิมเขาจะพึงระลึกได้อย่างนี้ว่าเราได้จากบ้านของเราไปบ้านโน้นในบ้านนั้นเราได้ยืนอย่างนั้นได้นั่งอย่างนั้นได้พูดอย่างนั้นได้นิ่งอย่างนั้นแล้วเรากลับจากบ้านนั้นมาสู่บ้านของตนตามเดิมดังนี้ชั้นใดภิกษุก็ฉันนั้นแหละจากคำสอนของพระพุทธองค์ทำให้เรารู้ว่าญาณที่เกิดจากปุพเพนิวาสานุสติญาณ
สามารถทำให้ระลึกชาติในอดีตได้หลายชาติ 7. จุตูปปาตญาณภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่งานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มจิตไปเพื่อรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายเธอเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุบัติเลวประณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่าสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตติเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมด้วยประการชนี้เปรียบเหมือนปราสาทตั้งอยู่ณทางสามแพร่งท่ามกลางพระนครบุรุษผู้มีจักษุยืนอยู่บนปราสาทนั้นจะพึงเห็นหมู่ชนกำลังเข้าไปสู่เรือนบ้างกำลังออกจากเรือนบ้างกำลังสัญจรเป็นแถวอยู่ในถนนบ้างนั่งอยู่ที่ทางสามแพร่งท่ามกลางพระนครบ้างเขาจะพึงรู้ว่าคนเหล่านี้เข้าไปสู่เรือนเหล่านี้ออกจากเรือนเหล่านี้สัญจรเป็นแถวอยู่ในถนนเหล่านี้นั่งอยู่ที่ทางสามแพร่งท่ามกลางพระนครชั้นใดภิกษุก็ฉันนั้นแลคำสอนของพระศาสดาทำให้รู้ว่าญาณที่เกิดจากจุตูปปาตญาณทำให้ได้ตาทิพย์รู้เหตุการเกิดการตายของสัตว์ 8. อาสวัคยญาณภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี่ทุกข์นี่ทุกขสมุทัยนี่ทุกขนิโรธะนี่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเหล่านี้อาสวะนี่อาสวะสมุทัยนี่อาสวะนิโรธะนี่อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทาเมื่อเธอรู้เห็นอย่างนี้จิตย่อมหลุดพ้นแม้จากกามาสวะแม้จากภวาสวะแม้จากอวิชชาสวะเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็มีญาณว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีดูก่อนมหาบพิตรเปรียบเหมือนสระน้ำบนยอดเขาใสสะอาดไม่ขุ่นมัวบุรุษผู้มีจักษุยืนอยู่บนขอบสระนั้นจะพึงเห็นหอยโข่งและหอยกาบต่างๆบ้างก้อนกรวดและก้อนหินบ้างฝูงปลาบ้างกำลังว่ายอยู่บ้างหยุดอยู่บ้างในสระน้ำเขาจะพึงคิดอย่างนี้ว่าสระน้ำนี้ใสสะอาดไม่ขุ่นมัวหอยโข่งและหอยกาบต่างๆบ้างก้อนกรวดและก้อนหินบ้างฝูงปลาบ้างเหล่านี้กำลังว่ายอยู่บ้างกำลังหยุดอยู่บ้างในสระน้ำนั้นดังนี้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแลดูก่อนมหาบพิตรก็สามัญผลที่เห็นประจักษ์ข้ออื่นทั้งดียิ่งกว่าทั้งประณีตกว่าสามัญผลที่เห็นประจักษ์ข้อนี้ย่อมไม่มีเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้แล้วพระเจ้าอาชาติศัตรูได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักเปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยคิดว่าผู้มีจักษุจักเห็นรูปดังนี้ฉันใดพระผู้มีพระภาคทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
หม่อมชั้นนี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอพระผู้มีพระภาคจงทรงจำหม่อมชั้นว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับชมขอให้สำเร็จดังที่ใจปรารถนาทุกประการสวัสดีครับ